นักสะสมพระในตำนานใครๆก็ต่างยกย่องบอยท่าพระจันทร์พยัคฆ์คำพันธ์แต่นาทีนี้นักสะสมพระที่มาแรงสุดแห่งวงการคือศรีกากอชอบสะสมพระระดับพระราชาคณะเกือบทั้งนั้นมีทั้งระดับเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดเสียด้วยสุดยอดจริงๆศรีกากอนักสะสมพระระดับแนวหน้าของเมืองไทยชั่วโมงนี้ต้องสู่ฮกจริงๆ